สวัสดีค่ะผู้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาสัจจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed มนุษย์เราถ้าไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจในเรื่องของความรักกรรมคุณมากๆในกามชีวิตก็ยากที่จะปกติสุขได้ในการดำรงชีวิตประจำวันโดยไม่เบียดเบียนใครไม่สร้างความทุกข์ให้ใครไม่ใช้ความรักมาหลอกลวงใครไม่ล้อเล่นกับความรักไม่ซื่อสัตย์กับความรักไม่มีความรับผิดชอบตอนวัยรุ่นหนุ่มสาวทำด้วยความคึกขนองแต่ผลกรรมที่ตอบสนองตอนบั้นปลายชีวิตน่ากลัวมากวันนี้จะเล่าเรื่องความจริงของลุงคนหนึ่งดิฉันรู้จักดีลุงเกิดมาในตระกูลเศรษฐีที่ร่ำรวยมาจากการค้าขายทำไร่ทำสวนขายผลไม้พ่อแม่ยอมลำบากทำไร่ทำสวนค้าขายผลไม้เก็บเงินเก็บทองซื้อบ้านที่ดินมากมายเพื่อเก็บเป็นมรดกให้ลูกทั้ง9คนและเมื่อพ่อแม่ทั้งสองรู้ตัวว่าแก่แล้วจึงแบ่งมรดกทรัพย์สินเงินทองที่บ้านที่ดินให้แก่ลูกทั้ง9คนเท่าๆกันโดยมีลูกชาย5คนลูกสาว4คนแต่ลูกสาวสุดท้องเป็นลูกที่หลงมาจึงมีอายุน้อยที่สุดคนอื่นๆโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วแต่พ่อแม่รักลูกชายคนโตมากที่สุดจึงส่งเสียให้เรียนหนังสือในโรงเรียนนานาชาติลุงแกโชคดีจึงได้ภาษาอังกฤษดีมากเมื่อเรียนจบลุงได้ทำงานที่บริษัทต่างชาติได้รับเงินเดือนที่สูงมากก่อนพ่อแม่ตายได้ฝากมรดกของน้องสาวคนสุดท้องไว้กับพี่ชายคนโตและพี่สาวคนโตมอบให้น้องคนสุดท้องเมื่อโตและสามารถช่วยเหลือตัวเองได้หลังจากนั้นไม่นานพ่อแม่ก็ตายจากไปส่วนพี่น้องทั้งหลายต่างก็แยกย้ายไปมีครอบครัวกันล้างผลาญมรดกที่พ่อแม่แบ่งให้จนหมดสิ้นไม่รู้จักการทำมาหากินค้าขายต่อยอดธุรกิจของพ่อแม่พอเงินหมดก็ขายที่ดินขายบ้านค่อยๆขายไปทีละอย่างจนหมดไม่นานก็ต้องไปขับแท็กซี่บ้างไปเป็นกรรมกรรับจ้างทำงานบ้างมีลุงคนเดียวที่ได้ทำงานบริษัทมีชื่อเสียงมีเงินเดือนที่สูงดูเหมือนว่าแกจะสบายกว่าใครทั้งหมดแต่ความจริงเปล่าเลยแกไม่ได้ต่างจากน้องๆทั้งหลายผลาญมรดกของพ่อแม่จนหมดสิ้นไม่พอยังร่วมกันกับน้องสาวคนโตโกงมรดกของน้องสาวคนสุดท้องและทำน้องสาวคนสุดท้องให้ไปอยู่กับพี่สาวคนที่3ทุกคนต่างไปมีครอบครัวมีสามีมีลูกไปเช่าบ้านอยู่บ้างไปอยู่ที่ต่างจังหวัดบ้างกล่าวถึงลุงเจ้าชู้หน้าตาดีมีการศึกษาดีเงินเดือนดีสำรวยสำอางชอบกินชอบเที่ยวและที่ชอบมากที่สุดก็คือการที่ลุงชอบใช้ความรักอย่างฟุ่มเฟือยหลอกฟันผู้หญิงนับไม่ถ้วนไม่มีเป็นตัวเป็นตนดังจะเล่าต่อไปนี้คือตอนที่แกเริ่มทำงานได้ระยะหนึ่งแกก็เริ่มสร้างโลกแห่งความรัก3 ใบพร้อมกันโดยที่ผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อไม่รู้เรื่องอะไรเลยโลกแห่งความรักใบที่1เป็นแม่ค้าขายขนมสวยแบบไทยๆมีลูก2 คนกับลุงโดยลูกคนโตเป็นผู้หญิง เรียนหนังสือจบแค่ม3สอบเป็นข้าราชการธุรการลูกคนที่2เป็นชายส่งให้เรียนได้แค่โรงเรียนประจำของคริสต์ที่สงเคราะห์เด็กกำพร้าจบม3แต่ได้ภาษาอังกฤษที่ดีมากเมื่อจบออกมาก็ได้ทำงานกับบริษัทต่างชาติได้เงินดีมากเช่นกันทั้งหมดแม่ค้าขนมต้องเลี้ยงลูกและส่งเสียลูกเรียนเองทั้งหมดโดยที่ลุงแกไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูเลยต่อมาภายหลังแม่คนนี้ก็รู้ว่าลุงไปมีเมียอีกคนหนึ่งที่พร้อมกับที่ได้แกเป็นเมียพอมีลูกคนที่2ก็ทิ้งแกไปเลยผู้หญิงคนนี้ตรอมใจตายตอนที่ลูกเรียนจบพอดีโลกแห่งความรักใบที่2เป็นผู้หญิงลูกครึ่งสาวสวยเอาใจเก่งช่างเจรจาฉอเลาะลุงแกหลงรักผู้หญิงคนนี้มากมีลูกด้วยกัน2 คนเป็นผู้หญิงทั้งหมดลุงแกส่งเสียให้เรียนหนังสือจนจบมหาวิทยาลัยคนหนึ่งเป็นนักบัญชีอีกคนหนึ่งเป็นข้าราชการครูต่างจังหวัดเมียที่ลุงแกรักมากเป็นนักเล่นการพนันลุงหาเงินมาเท่าไหร่ก็ไม่พองานบ้านก็ไม่เคยทำเพราะตะเวนเล่นไพ่แต่เมียคนนี้ตายตอนที่ลูกเรียนจบมหาวิทยาลัยพอดีโลกใบที่3เป็นข้าราชการครูมีลูกชายกับลุง1 คนลุงแกไม่เคยส่งเสียงเลี้ยงดูเลยแกก็โกหกต่างๆนานาสลับอยู่บ้านนู้นทีบ้านนี้ที
จนในที่สุดเมียครูคนนี้ขอเลิกกับแกและไม่ยอมให้ลูกติดต่อกับพ่อเลยแต่ครูแกก็ส่งเสียเลี้ยงดูลูกชายจนจบปริญญาโทสอบข้าราชการตำแหน่งใหญ่โตและมีครอบครัวลูกชายแกก็ไม่ยอมนับถือพ่อเลยเพราะเจ็บใจที่หลอกแม่ของเขาและไม่เคยรับผิดชอบต่อครอบครัวพอภรรยพอภรรยาที่แกรักมากที่สุดนักเล่นการพนันเสียชีวิตแกก็เริ่มออกลายเจ้าชู้อีกสร้างโลกแห่งความรักใบใหม่พร้อมกันทีเดียว2 ใบโลกใบที่4ภรรยาคนนี้เป็นแม่ค้าขายส้มตำเป็นม่ายมีลูกติด4 คนทำหมันเรียบร้อยแล้วแกเรียกรับมาอยู่ที่บ้านเช่าด้วยกันพอเมียคนที่4เข้ามาอยู่บ้านเช่าลูกๆของลุงก็แยกย้ายออกไปมีครอบครัวใหม่กันหมดแต่ลุงก็ไม่ได้เลี้ยงดูเมียคนนี้เช่นกันไม่นานก็เลิกลากันไปโลกใบที่5ลุงแกได้เมียคนงานอายุน้อยกว่ามากเป็นคนไม่สวยปากหวานเอาใจเก่งชอเลาะเก่งฉลาดค่อยๆขอเงินแกเก็บไว้และตัวเองก็ทำงานหาเงินเก็บจนแอบซื้อบ้านได้1 หลังโดยที่ลุงแกไม่รู้เลยว่าเมียแกแอบไปซื้อบ้านไว้แล้วลุงมีลูกสาวกับเมียเด็กคนนี้1 คนอยู่ด้วยกันพอลุงแกเริ่มแก่ไม่มีใครจ้างทำงานแกก็ไปขอเงินลูกสาวและลูกชายที่เกิดจากเมียคนแรกให้ช่วยส่งเสียเงินเดือนให้แกมีกินมีใช้หน่อยลูกสาวลูกชายก็ดีใจหายส่งให้แกกินใช้มากพอสมควรลุงแกได้เงินมาก็มาส่งให้เมียเด็กคนนี้จนหมดจนวันหนึ่งลุงแกเริ่มมีอาการไอหอบเหนื่อยเดินไม่ไหวหายใจไม่ออกกระอักออกมาเป็นเลือดเมียเด็กก็พาส่งโรงพยาบาลและบอกให้ลูกสาวคนโตที่เป็นข้าราชการมารับผิดชอบใช้สิทธิข้าราชการในการรักษาลุงหลังจากลูกสาวมารับเรื่องการรักษาพ่อที่โรงพยาบาลแล้วเมียเด็กที่แกรักมากที่สุดไม่เคยมาเยี่ยมแกที่โรงพยาบาลอีกเลยหายสาบสูญไปเลยได้ข่าวว่าแอบย้ายออกไปอยู่บ้านที่ตัวเองซื้อไว้กับลูกสาววัยรุ่นเรียบร้อยแล้วและขนาดวันเผาลุงเมียเด็กก็ไม่เคยมาเลยผลกรรมตอบสนองลุงตอนแกอายุได้74โดยเริ่มจาก 1. ลูกสาวคนโตที่เป็นข้าราชการตกเป็นเมียน้อยหัวหน้างานโดยไม่ได้ตั้งใจและผู้ชายก็ไม่เคยเลี้ยงดูเลย 2. ลูกชายคนที่2ที่ทำงานบริษัทต่างชาติมีเมียเป็นลูกครึ่งต่างชาติแต่งงานมีลูกชาย2 คนแต่เมียเจ้าชู้เลิกลากันไป 3. ลูกสาว2 คนที่เกิดจากภรรยาคนที่2ที่แกรักมากแต่งงานมีครอบครัวไปไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูพ่อเลยและลูกสาวทั้ง2 คนมีสามีที่เจ้าชู้มากเหมือนดังที่พ่อทำไว้กับผู้หญิงอื่นๆลูกสาวชอบมาเล่าให้พ่อฟังว่าเพราะสามีของเขาเจ้าชู้มากไม่รับผิดชอบครอบครัวลุงแกได้แต่ฟังและนิ่งไม่พูดอะไรสักคำน้ำตาซึมอย่างเดียว 4. ลูกชายคนที่2ที่เกิดจากเมียครูมีครอบครัวได้ภรรยาที่ดุมากด่าเก่งสับโขกสามีทั้งที่เป็นข้าราชการใหญ่โตลูกเคยมาขอขมาพ่อตอนที่เขาจะบวชและขออโหสิกรรมกับพ่อที่ทำให้แม่เขาตอมใจตายและไม่เคยมาเลี้ยงดูครอบครัวเลยขอตัดขาดการเป็นพ่อลูกกันจนวันตายจะไม่มาให้เห็นหน้าอีกและก็จริงอย่างที่ลูกชายคนนี้พูดพอลุงแกตายลูกชายก็ไม่มาเผาผีพ่ออีกเช่นกัน 5. ลูกสาวคนเล็กที่เกิดจากเมียเด็กที่กำลังเป็นวัยรุ่นก็ถูกวัยรุ่นด้วยการฟันแล้วทิ้งทั้งหมดที่ลุงแกรับรู้หมดเมื่อตอนที่ลุงเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลหมอตรวจว่าแกเป็นมะเร็งที่หลอดลมระยะสุดท้ายจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่กี่วันลูกสาวคนโตลูกชายคนที่2ที่เกิดจากเมียคนแรกรวมตัวกันอยู่ที่โรงพยาบาลและเรียกลูกสาวอีก2 คนที่เกิดจากภรรยาคนที่2มารวมตัวกันที่โรงพยาบาลลุงแกพูดกับลูกทั้ง4 คนว่า
พ่อขอโทษนะลูกที่พ่อทำร้ายลูกโดยทำให้ลูกมีครอบครัวที่แตกแยกมีสามีภรรยาที่ไม่ดีเพราะบาปที่พ่อทำไว้กับผู้หญิงมากมายขอให้ลูกทุกๆคนให้อภัยกับพ่อด้วยและอย่าทำผิดอย่างกับที่พ่อทำกับใครๆเพราะตอนนี้พ่อรู้แล้วว่ากรรมที่พ่อทำไว้กับผู้หญิงทั้งหลายตกมาถึงลูกทุกคนและหลานสาวทุกคนของพ่อพ่อขอโทษพ่อขอโทษและแกก็ร้องไห้หลังจากนั้นที่แกได้สารภาพบาปได้1 ชั่วโมงแกก็สิ้นใจลงโดยตาไม่หลับลูกสาวคนโตเป็นคนปิดตาให้พ่อรวมเวลาที่รักษาลุงนอนโรงพยาบาลได้แค่7 วันยังมีอีกลูกสาวคนที่2ที่เกิดจากภรรยาคนที่2แต่งงานไปมีลูกสาวมีครอบครัวคนละ2 คนหลานสาวของลุงแต่งงานไปมีสามีเจ้าชู้อีกเช่นกันไม่รับผิดชอบต่อครอบครัวเหมือนอย่างที่แกทำไว้กับผู้หญิงทุกคนท่านผู้ฟังคิดดูสิคะว่าเป็นอย่างไรบ้างผลแห่งกรรมที่พ่อแม่ทำไว้ตกถึงลูกถึงหลานที่ต้องมาชดใช้กรรมที่พ่อแม่ทำไว้น่ากลัวมากดังนั้นก่อนที่ท่านจะทำอะไรคิดถึงผลกรรมที่จะส่งมาถึงลูกหลานท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ